คุณเคยรู้ไหมว่าสึนามิครั้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเคยเกิดขึ้นในขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ซึ่งกลืนชีวิตผู้คนกว่า 200,000 คนเกิดอะไรขึ้นเรามาย้อนรอยเหตุการณ์ในครั้งนั้นอีกครั้งในเปิดแฟ้มลับไปกับ Secret World Files แฟ้มลับโลกจุดเริ่มต้นของจุดจบเกิดขึ้นในเวลา 7:58 นาทีตามเวลาท้องถิ่นลึกลงไปใต้พื้นผิวมหาสมุทรตรงร่องลึกสุมาตรากว่า 30 กิโลเมตรแผ่นเปลือกโลกอินเดียที่พยายามมุดตัวลงใต้แผ่นเบอร์มาได้เกิดการสะสมแรงดันและความเค้นมหาศาลอย่างต่อเนื่องมานานหลายร้อยปีจนกระทั่งถึงจุดที่มวลหินไม่อาจทนทานแรงอัดได้อีกต่อไปรอยแยกใต้ก้นทะเลจึงฉีกขาดและขยายตัวอย่างรวดเร็วเป็นระยะทางยาวถึง 1,300 กิโลเมตรพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาในเสี้ยววินาทีนั้นมหาศาลไร้สิ่งใดเปรียบเทียบเท่ากับการระเบิดของระเบิดปรมาณูขนาดใหญ่พร้อมกันถึง 23,000 ลูกการกระดกตัวขึ้นอย่างรุนแรงของแผ่นเปลือกโลกได้ยกมวลน้ำทะเลมหาศาลหลายพันล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมกันจนเกิดเป็นคลื่นพลังงานยักษ์แผ่นดินไหวขนาด 9.1 ริกเตอร์ในครั้งนี้สั่นสะเทือนไปทั่วโลกเข็มวัดแผ่นดินไหวแกว่งอย่างบ้าคลั่งและรุนแรงพอที่จะส่งผลให้แกนโลกหมุนเอียงไปเล็กน้อยเมื่อมวลน้ำยุบและยกตัวคลื่นสึนามิก็เริ่มออกเดินทางข้ามมหาสมุทรอินเดียในเขตมหาสมุทรน้ำลึกคลื่นเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อความเร็วที่เทียบเท่ากับเครื่องบินพาณิชย์เลยทีเดียวทว่าในขณะที่พลังงานใต้ผิวน้ำพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงผิวน้ำด้านบนกลับยกตัวขึ้นสูงเพียงไม่กี่เซนติเมตรหรือไม่ถึง1 เมตรเท่านั้นชาวประมงที่ออกเรือจับปลาอยู่กลางทะเลลึกในเช้าวันนั้นรู้สึกเพียงแค่แรงโคลงเคลงเบาๆของน้ำโดยไม่มีใครรู้เลยว่ามัจจุราชกำลังวิ่งผ่านใต้ท้องเรือของพวกเขาคลื่นมรณะแฝงตัวอย่างเงียบเชียบและทรงพลังไร้ร่องรอยลางบอกเหตุใดๆจนกระทั่งมันเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่เขตน้ำตื้นใกล้ชายฝั่งเมื่อระดับความลึกของน้ำลดลงความเร็วของคลื่นเริ่มถูกชะลอช้าลงแต่มวลพลังงานทั้งหมดกลับถูกอัดบีบและยกตัวขยายความสูงขึ้นในแนวดิ่งอย่างน่ากลัวมวลน้ำที่ถูกอัดแน่นใกล้ชายฝั่งทำหน้าที่ดึงน้ำทะเลบริเวณหน้าหาดให้ไหลย้อนกลับไปเติมเต็มมวลคลื่นอย่างรวดเร็วและรุนแรงนี่คือที่มาของปรากฏการณ์ทะเลถอยร่นอันน่าประหลาดที่สูบเอาปริมาณน้ำทะเลหน้าชายหาดลดลงไปไกลหลายร้อยเมตรจนเห็นพื้นทรายแห้งโผล่ขึ้นมาด้วยความขาดความรู้และไม่มีระบบไซเรนเตือนภัยผู้คนจำนวนมากกลับวิ่งลงไปบนหาดทรายเพื่อดูสิ่งแปลกใหม่และเก็บเปลือกหอยหรือปลาที่ติดบนพื้นดินตรงกันข้ามกับมนุษย์สัตว์ป่าตามธรรมชาติกลับรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนความถี่ต่ำและอันตรายที่กำลังจะมาถึงได้ล่วงหน้าฝูงนกพากันแตกตื่นบินขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะที่โขลงช้างและสัตว์ป่าหลายชนิดต่างพากันวิ่งตะเลิดหนีภัยขึ้นสู่เนินเขาสูงอย่างไม่คิดชีวิตและเพียงไม่กี่นาทีถัดมาเสียงกึกก้องที่คล้ายกับเสียงเครื่องบินเจ็ตจำนวนมากก็ดังกระหึ่มสะท้อนออกมาจากทางเส้นขอบฟ้าเพียง15 นาทีหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียกลายเป็นด่านแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งของธรรมชาติต่างหน้ากำแพงน้ำโคลนสีดำมืดมึนที่มีความสูงพอๆกับตึก3 ชั้นโถมเข้าปะทะและซัดพุ่งเข้าใส่เมืองบันดาอาเจด้วยกำลังพายุหมุนกระแสน้ำมหาศาลไหลทะลักผ่านเข้าซอกซอยกวาดกว้านเอาบ้านเรือนรถยนต์และสิ่งก่อสร้างให้ทลายลงไปตามกระแสน้ำอันเกรี้ยวกราดเมืองชายฝั่งที่เคยงดงามพังทลายลงอาคารไม้และปูนถูกบดขยี้จนกลายสภาพเป็นทะเลโคลนที่ลอยไปด้วยเศษซากแค่เพียงที่สุมาตราแห่งเดียวมีผู้เสียชีวิตสูงเกินกว่า 160,000 คนกลายเป็นพื้นที่ที่ได้รับความสูญเสียหนักที่สุดในโศกนาฏกรรมครั้งนี้แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพายุระดับโลกเท่านั้นเพราะคลื่นยักษ์ยังคงแผ่ขยายมวลพลังงานและเดินทางต่อไปในทุกทิศทางอย่างไม่หยุดยั้ง
ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งหลังแผ่นดินไหวมวลคลื่นได้เดินทางมาถึงชายฝั่งอันดามันของประเทศไทยทั้งจังหวัดภูเก็ตพังงาและกระบี่คลื่นสึนามิไม่ได้มาในรูปแบบคลื่นม้วนสวยงามแบบที่หลายคนจินตนาการแต่มันมาในรูปของกำแพงน้ำมวลฟองสีขาวที่โถมทะลักเข้าหาชายฝั่งอย่างบ้าคลั่งมวลน้ำซัดทะลวงเข้าทลายโรงแรมร้านค้าตลอดจนย่านท่องเที่ยวชายหาดชื่อดังอย่างหาดป่าตองและชายหาดเขาหลักจนยับเยินผู้คนที่ตั้งสติได้ทันต่างพยายามวิ่งหนีตายสุดชีวิตปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูงและชั้นบนของอาคารคอนกรีตแข็งแรงเพื่อยื้อชีวิตตนเองและสิ่งที่หลายคนไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็คือสึนามิไม่ได้มาเพียงแค่ลูกเดียวแล้วจบลงคลื่นลูกที่2และลูกที่3ซึ่งมีความสูงและกำลังมหาศาลยิ่งกว่าซัดเข้าโถงซ้ำเติมสร้างความเสียหายยับเยินลงสู่งานก่อสร้างทั้งหมดผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงคลื่นพลังงานได้ข้ามมหาสมุทรเป็นระยะทางกว่า 1,600 กิโลเมตรมุ่งหน้าเข้าปะทะชายฝั่งประเทศศรีลังกาหนึ่งในเหตุการณ์อันน่าสลดคือการที่มวลน้ำซัดเข้าปะทะขบวนรถไฟสายชายหาด Queen of the Sea จนตู้โบกี้เหล็กหลุดออกจากรางสายน้ำกลืนกินขบวนรถไฟไปทั้งขบวนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเฉพาะบนรถไฟมากกว่า 1,700 คนกลายเป็นภัยพิบัติทางรถไฟที่สูญเสียมากที่สุดในโลกในเวลาใกล้เคียงกันชุมชนชาวประมงตลอดชายฝั่งทามิลนาดูของประเทศอินเดียก็ถูกซัดพังทลายลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็วแม้จะข้ามมหาสมุทรมาไกลหลายพันกิโลเมตรแต่แรงทำลายล้างของสึนามิกลับไม่อ่อนกำลังลงเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งผ่านไป7 ชั่วโมงเต็มคลื่นยักษ์ก็เดินทางข้ามฝั่งไปถึงชายฝั่งประเทศโซมาเลียบนทวีปแอฟริกาอันไกลโพ้นสรุปความเสียหายในวันนั้นมีประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงมากถึง14 ประเทศรอบมหาสมุทรอินเดียที่เผชิญมหันตภัยพร้อมกันเมื่อมวลน้ำเริ่มหมดพลังไหลถอนกลับลงสู่ทะเลกระแสน้ำเชี่ยวได้พัดพาเอาเศษซากสิ่งก่อสร้างและทุกสิ่งที่ขวางหน้ากลับลงสู่ก้นมหาสมุทรทิ้งไว้เพียงร่องรอยความบอบช้ำซากปรักหักพังและความเงียบสงัดหลังพายุผ่านพ้นที่ชวนให้สะเทือนใจหนึ่งในอนุสรณ์แห่งพลังทำลายล้างที่เด่นชัดที่สุดคือเรือตรวจการตำรวจน้ำต813ซึ่งมีน้ำหนักมากถึง60 ตันเรือเหล็กขนาดใหญ่ลำนี้ถูกกระแสน้ำอันบ้าคลั่งซัดพาเกยขึ้นมาบนแผ่นดินห่างจากชายหาดเขาหลักไกลถึง2 กิโลเมตรยอดผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้สูงเกินกว่า 227,000 คนกลายเป็นภัยพิบัติธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่หลังเหตุการณ์สงบลงประชาคมโลกต่างตั้งคำถามด้วยความสะเทือนใจว่าทำไมถึงไม่มีใครสามารถส่งสัญญาณเตือนภัยได้ทันเวลาคำตอบคือในขณะที่มหาสมุทรแปซิฟิกมีระบบทุ่นเตือนภัยอย่างดีแต่มหาสมุทรอินเดียในขณะนั้นกลับไม่มีทุ่นเตือนภัยติดตั้งอยู่เลยแม้แต่ลูกเดียวในปี 2005 นานาชาติจึงจับมือกันพัฒนาระบบเตือนภัยสึนามิในมหาสมุทรอินเดียหรือ IOTWS ขึ้นมาเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยทุ่นตรวจวัดแรงดันน้ำทะเลลึก DART ถูกนำไปติดตั้งทั่วจุดเสี่ยงเพื่อส่งข้อมูลผ่านดาวเทียมเข้าสู่ศูนย์เตือนภัยทันทีที่เกิดความผิดปกติตามชายหาดเสี่ยงภัยมีการติดตั้งหอเตือนภัยจัดทำป้ายบอกเส้นทางอพยพพร้อมระบบเสียงไซเรนหลายภาษาที่พร้อมทำงานทันทีเหตุการณ์นี้ยังพิสูจน์ว่าความรู้สามารถช่วยชีวิตคนได้ดังเช่นทิลลี่สมิธเด็กหญิงวัย10 ขวบที่ใช้ความรู้เรื่องทะเลถอยร่นช่วยชีวิตคนบนหาดนับร้อยชีวิตและคำตอบของคำถามเปิดเรื่องที่ว่าทำไมสึนามิปี 2004 จึงกลายเป็นมัจจุราชที่ไร้เสียงเตือนภัยนั่นก็เพราะในเวลานั้นมนุษย์เรายังขาดแคลนทั้งระบบเทคโนโลยีตรวจวัดและขาดความตระหนักรู้ต่อสัญญาณเตือนจากธรรมชาตินั่นเองแม้จะเป็นบทเรียนที่แลกมาด้วยความสูญเสียแต่การเรียนรู้นี้ก็ได้เปลี่ยนระบบความปลอดภัยของโลกให้พร้อมรับมือภัยพิบัติได้ดีกว่าเดิมเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเมื่อมหาสมุทรส่งสัญญาณเตือนครั้งต่อไปจะไม่มีใครต้องตกเป็นเหยื่อแห่งความเงียบเหมือนในอดีตอีกเพราะสุดท้ายแล้วความตระหนักรู้และการเตรียมความพร้อมคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเมื่อธรรมชาติปลดปล่อยพลังมหาศาลหากคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์และเรื่องน่ารู้รอบโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Secret World Files แฟ้มลับโลกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ